สร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันอยู่ตลอดเลยนะคะรวมถึงหลายๆเพลงเนี่ยก็ยังพูดถึงความรู้สึกของผู้หญิงได้เป็นอย่างดีสำหรับดูโอดีว่านิวนภศรและจิ๋วปิยนุชนะคะล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมซึ่งเพลงนี้ค่ะก็มาพร้อมกับเรื่องน่ายินดีเพราะว่าภาพโปรโมทเพลงนี้ได้ไปขึ้นจอยักษ์ใหญ่บิลบอร์ดกลางไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโดยนิวนะคะได้โพสต์คลิปของป้ายพร้อมข้อความว่า Times Square NYC US Thank you เราจะไม่หยุดสร้างพลังของเราส่วนจิ๋วค่ะก็ได้โพสต์คลิปเดียวกันนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่าศิลปิน Equal Ambassador ขอบคุณพลังของเสียงเพลงพลังแห่งการสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจอีกมากมายที่เราได้ส่งมอบให้กับผู้คนขอบคุณพลังใจที่มอบให้พวกเราได้ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเพลงต่อๆไปนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะแต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยซึ่งก็สามารถไปเสิร์ชกันได้ที่ True Insight นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ